วัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านถ้าพูดถึงนักโทษประหารหลายคนต้องนึกถึงคดีอุกชะกันเป็นอันดับแรกต่อมาก็ต้องคิดว่านักโทษคนดังกล่าวต้องเป็นชายแน่ๆแต่สำหรับรายนี้ไม่ใช่ครับนางเป็นนักโทษหญิงคนแรกในการทำหน้าที่ของผมที่มีโทษถึงประหารชีวิตนักโทษหญิงรายนี้ได้เข้าไปพัวพันกับการค้ายาเสพติดนางเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงมาค้ายาได้หรือมันหาเงินได้ง่ายนักโทษหญิงคนดังกล่าวนี้มีชื่อว่านางจำเนียนเป็นนามสมมุตินะครับขณะนั้นนางจำเนียนมีอายุได้55 ปีผมเองเป็นเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงนักโทษประหารในเวลานั้นเมื่อได้รับรายงานจากผู้บังคับบัญชาว่าภายในวันนี้จะมีนักโทษประหารทั้งหมดรวม2 รายด้วยกันเป็นชาย1หญิง1ตอนแรกที่ได้รับคำสั่งนั้นต้องบอกตามตรงว่าไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองเหมือนกันแต่หลังจากได้รับการยืนยันจากฝ่ายทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วยืนยันว่าใช่